สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Have a Wonderful Life with SKJ วันนี้นะคะเราจะมานำเสนอหัวข้อเกี่ยวกับ2เทคนิคทำให้มีเวลาประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนะคะเพื่อนๆหลายคนคงมีปัญหานะคะทำงานไม่ทันรู้สึกวอกแวกไม่ตั้งใจเลยทำไมทำงานนี้ไม่เสร็จสักทีนะคะแล้วก็บางทีก็ใช้เวลาไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะซึ่งวันนี้ SKJ ได้นำหัวข้อดีๆนะคะมาเสนอเกี่ยวกับการใช้เวลาให้มีประสิทธิภาพเพิ่มเวลาให้มีประสิทธิภาพนะคะก่อนที่เราจะไปเรื่องเทคนิคการบริหารเวลาให้มีประสิทธิภาพนะคะเรามาดูกันก่อนเลยนะคะว่าเวลาเนี่ยมันมีความสำคัญยังไงมีคุณค่ามากแค่ไหนนะคะตรงนี้นะคะไม่ว่านาฬิกาเราจะเป็นรูปแบบไหนแพงหรือถูกนะคะจะเป็นนาฬิกาอนาล็อกหรือนาฬิกาดิจิตอลซื้อมาถูกซื้อมาแพงนะคะทุกคนมันใช้ดูเวลาได้เหมือนกันนะคะบอกเวลาได้เหมือนกันไม่ว่าจะถูกจะแพงก็ไม่เดินเร็วช้าเดินเร็วขึ้นหรือช้าลงแต่อย่างใดนะคะก็จะบอกเวลาเป็นตาม24ชั่วโมงนะคะโดยประมาณคร่าวๆ12ชั่วโมงตอนเช้า12ชั่วโมงเป็นเวลากลางคืนนะคะซึ่งทุกคนก็จะมีเวลาอยู่24ชั่วโมงเท่ากันนะคะอีกอย่างหนึ่งคือความมหัศจรรย์ของเวลานะคะคือเวลาที่เรามีเนี่ยมันเป็นของขวัญนะคะเป็นของขวัญจากโลกจากจักรวาลของเรานะคะทุกคนได้ของขวัญได้รับมาเท่ากันนะคะคือ24ชั่วโมงนะคะทุกคนต่างได้รับของขวัญ24ชั่วโมงนะคะคิดเป็น 1,440 นาทีหรือ 864,000 วินาทีนะคะเราได้รับเวลาเท่ากันทุกคนนะคะเป็นของขวัญที่มาจากจักรวาลนะคะอีกข้อหนึ่งที่สำคัญของเวลาเลยก็คือเวลาเป็นสิ่งมีค่ามากนะคะเมื่อทุกท่านดูจากบาร์อันนี้นะคะทางซ้ายสุดเป็นช่วงเวลาที่เราเกิดนะคะเดย์ศูนย์นะคะคือเกิดมาบนโลกนี้นะคะจนถึงไปทางขวาสุดนะคะคือตอนตายนะคะโดยประมาณนะคะว่าเราน่าจะตายที่80นะคะหรือใครอาจจะมีอายุยืนกว่านี้หรือใครจะสั้นกว่านี้ก็มีอาจทราบได้นะคะซึ่งเวลาเนี่ยมันมีค่ามากๆนะคะในช่วงแต่ละช่วงเวลาของชีวิตของคนเรานะคะถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราตายตอน80ปีเนี่ยเราจะมีเวลาอยู่บนโลกนี้นะคะ 29,200 วันนะคะทุกท่านคิดดูสิคะว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนะคะอย่างเช่น SKJ อายุ 37 ปีแล้วเนี่ยตอนนี้เหลือเวลาอยู่เท่าไหร่นะคะเรามีเวลาเหลืออยู่เท่าไหร่ที่จะอาศัยอยู่นะคะอีกข้อนะคะที่ทุกคนต่างก็รู้ดีนะคะทุกคนรู้เลยว่าเนี่ยเวลาเนี่ยเป็นเงินเป็นทองนะคะโดยเฉพาะพวกนักธุรกิจทั้งหลายเนี่ยเขาจะมองเลยค่ะว่าเวลาคือเงินนะคะยังไงเวลาคือเงินยังไงนะคะคือมีเรื่องเล่านะคะที่ได้ฟังมานะคะอย่างเช่นคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์เนี่ยเป็นนักลงทุนระดับโลกใช่ไหมคะถ้าเกิดเขาบอกว่าถ้าเกิดเขาเจอเงิน$5หรือ$10ก็ตามหรือว่ามากกว่านั้นเนี่ยตกอยู่ที่บนพื้นถนนเนี่ยค่ะเขาจะไม่เสียเวลาก้มลงไปเก็บเด็ดขาดนะคะเพราะว่าเวลาที่เขาก้มลงไปเก็บนั้นมันเป็นเวลาที่เขาสามารถทำเงินได้มากกว่านั้นหลายร้อยหลายพันเท่านะคะก็คือว่าเขาเอาเวลาที่เขาก้มลงเก็บน่ะไปทำอะไรอย่างอื่นอ่านหนังสือให้ความรู้หรือลงทุนตลาดหุ้นนะคะเขายังได้อะไรมากกว่านั้นค่ะเขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะแล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งเนี่ยคือtimeเป็นเงินเวลาเป็นเงินเนี่ยคือว่าคนเราเนี่ยอยากประหยัดเวลาโดยการใช้เงินซื้อเวลานะคะจริงๆแล้วtimeก็เวลาก็คือเงินนั่นเองนะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะจากกรุงเทพนะคะถ้าเกิดเราจะไปเชียงรายเนี่ยถ้าเราเดินไปเนี่ยค่ะเราคงใช้เวลานานมากเลยใช่ไหมคะเราคงใช้เวลาหลายวันเลยทีเดียวนะคะแต่ถ้าเราซื้อจักรยานปั่นไปก็เร็วขึ้นใช่ไหมคะหรือซื้อมอเตอร์ไซค์นะคะราคาแพงขึ้นมาอีกแต่มันก็ช่วยประหยัดเวลาให้เร็วขึ้นอีกหรือจะไปด้วยรถยนต์นะคะราคารถยนต์ก็แพงขึ้นมาแต่ก็ไปได้ถึงเร็วขึ้นหรือเราจะไปด้วยเครื่องบินก็ถึงเร็วที่สุดนะคะดังนั้นราคาก็จะแพงขึ้นอีกนะคะเห็นไหมคะว่าเราใช้เงินซื้อเวลาเพื่อให้เกิดความรวดเร็วนะคะแต่ในที่นี้นะคะเงินนะมันซื้อเวลาที่ผ่านไปมาไม่ได้นะคะดังนั้นนะคะ
หยุดเลยค่ะหยุดนะคะหยุดใช้เวลาไปโดยเปล่าประโยชน์นะคะโดยไร้สาระนะคะทำสิ่งใดๆที่ไม่เกิดประโยชน์นะคะเดี๋ยวทาง SJK จะมาบอกนะคะวิธีการใช้เวลาให้เกิดประโยชน์สูงสุดและมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะซึ่งทาง SKJ ลองทำดูแล้วมันก็ได้ผลจริงนะคะก่อนที่จะไป2เทคนิคการใช้เวลาให้มีประสิทธิภาพนะคะเรามาดูกันก่อนนะคะว่าหากเราอยากใช้เวลาให้มีประสิทธิภาพเกิดประสิทธิผลเราจะต้องทำอย่างไรนะคะอันดับแรกนะคะเราควรจะมีเป้าหมายหรือความฝันนะคะว่าเราจะทำสิ่งนั้นไปเพื่ออะไรหรือเราอยากทำอะไรเราอยากทำอะไรสำเร็จนะคะจากนั้นพอวางแผนแล้วเราก็ลงมือทำนะคะโดยใช้2เทคนิคดังกล่าวข้างต้นช่วยในการจัดการเวลานะคะซึ่งจะบอกต่อไปนะคะว่า2เทคนิคนั้นมีอะไรบ้างนะคะเทคนิคแรกนะคะคือการทำ priority chart นะคะ priority chart เนี่ยคือเป็นการจัดลำดับของงานที่จะต้องทำหรือกิจกรรมต่างๆที่เราต้องทำเบสโดยอาศัยความด่วนและความสำคัญนะคะซึ่งเป็นตารางที่มีอยู่4ด้านนะคะคือด่วนและสำคัญที่สุดนะคะด่วนแต่ไม่สำคัญนะคะด่วนไม่ด่วนแต่สำคัญและไม่ด่วนเลยและไม่สำคัญด้วยนะคะแล้วเทคนิคที่2นะคะก็คือเทคนิคโพโมโดโรนะคะเทคนิคนี้นะคะชาวอิตาลีเป็นคนคิดค้นนะคะโพโมโดโรเขาแปลว่ามะเขือเทศของเขานะคะซึ่งเป็นเทคนิคที่จัดการเวลาทำเป็น25นาทีต่อครั้งนะคะโอเคค่ะมาดูเทคนิคแรกก่อนนะคะเป็นการทำ priority chart นะคะคือแผนภูมิลำดับแผนการทำงานอันไหนสำคัญหรือเร่งด่วนนะคะโอเคค่ะแผนภูมินี้จะแบ่งออกเป็น4ตารางนะคะตามตารางภาพดังที่โชว์เลยนะคะ1 2 3และ4ซึ่งตารางดังกล่าวนะคะอย่างข้อ1เนี่ยค่ะคือด่วนและสำคัญมากนะคะด่วนและสำคัญมากต้องทำเลยค่ะทำทันทีเลยนะคะอันที่2นะคะคือสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนนะคะสำคัญแต่ไม่เร่งด่วนอันนี้นะคะให้วางแผนไว้ค่ะให้คิดไว้ค่ะว่าจะทำเมื่อไหร่ยังไงดีใส่ตารางเวลาไว้นะคะต่อไปเป็นเบอร์3นะคะเบอร์3คือมันด่วนแต่มันไม่สำคัญนะคะเขาก็บอกว่าถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยก็แจกจ่ายงานให้เพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องนะคะหรือเพื่อนช่วยนะคะถ้าเป็นเบอร์4นะคะคือไม่สำคัญและไม่เร่งด่วนเนี่ยเขาบอกว่าไม่ต้องทำเลยนะคะแนะนำว่าไม่ต้องทำนะคะทีนี้มาดูตัวอย่างนะคะงานที่เราคิดว่าด่วนและสำคัญอย่างเช่นอะไรเอ่ยด่วนและสำคัญอย่างเช่นงานที่มีเดดไลน์นะคะคือโอ๊ยจะต้องกำหนดส่งแล้วอาทิตย์นี้จะทำเสร็จไหมเนี่ยต้องรีบทำเซตเวลาทำเลยนะคะอันที่2เนี่ยไม่ด่วนแต่ก็สำคัญเนี่ยก็คือว่าเราก็วางแผนไปทำนะคะใส่ตารางเวลาไว้ว่าจะทำเมื่อไหร่ดีนะคะคืออย่างเช่นนะคะเราอยากไปสมัครสมาชิกห้องสมุดเพื่อจะได้ยืมหนังสือได้นะคะซึ่งมันก็สำคัญเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ไปสมัครสมาชิกเราก็ยืมหนังสือไม่ได้นะคะแต่ว่ามันก็ไม่เร่งด่วนเท่าไหร่นะคะดังนั้นเราก็เขียนแผนลงไปในสมุดจดบันทึกนะคะว่าเราจะไปได้เมื่อไหร่วางแผนไปตอนไหนไปกี่โมงนะคะส่วนเบอร์3นะคะส่วนเบอร์3เนี่ยคือไม่สำคัญนะคะแต่เร่งด่วนนะคะงานอย่างนี้ก็คือควรจะมอบหมายให้ใครไปทำให้หน่อยให้ขอให้เพื่อนไปทำนะคะหรือว่าให้ลูกน้องทำให้นะคะอย่างเช่นสมมติมีงานประชุมเล็กๆน้อยๆนะคะในบริษัทซึ่งเขาก็มีการจัดการประชุมกันหลายครั้งแต่ว่างานเนี้ยค่ะความสำคัญมันน้อยนะคะแต่ว่ามันด่วนเราก็เลยโอเคงั้นถ้าอย่างนั้นขอให้ลูกน้องหรือขอให้เพื่อนไปเข้าประชุมแทนหน่อยอย่างเงี้ยนะคะถ้าเรายุ่งอยู่นะคะส่วนข้อ4เนี่ยคือไม่สำคัญเลยนะคะแล้วก็ไม่ด่วนด้วยนะคะอย่างเช่นอะไรก็เป็นอย่างเช่นการเล่น Facebook นะคะเล่นมือถือการดูทีวีแบบไร้สาระไปการกระทำที่ไม่มีเป้าประสงค์นะคะคือมันก็จะทำให้เราไม่ได้อะไรเลยนะคะเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะคะกับ priority chart นะคะน่าจะช่วยทุกท่านให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นทีนี้เราไปดูเทคนิคที่2กันเลยนะคะเทคนิคที่2เนี่ยเรียกว่า
Pomodoro Technique นะคะ Pomodoro Technique นะคะเหมือนจะมีที่มาจากประเทศอิตาลีนะคะเป็นการจัดทำโฟกัสในสิ่งที่ตั้งใจในช่วงเวลาสั้นๆนะคะการเริ่มต้นทำ Pomodoro เนี่ยเราต้องเขียนลงไปเลยค่ะว่าเราจะทำอะไรให้เสร็จภายในวันนี้งานอะไรที่เราตั้งใจสิ่งไหนที่เราอยากจะทำให้เสร็จเขียนลงไปในกระดาษเลยนะคะในสมุดหรือจะใช้เป็นกระดาษโน้ตโพสต์ก็ได้นะคะจากนั้นนะคะให้เราตั้งนาฬิกานะคะนาฬิกาจับเวลาที่นาฬิกาจากมือถือก็ได้นะคะ25 นาทีนะคะจากนั้นนะคะตั้งใจลงมือทำในสิ่งที่เราวางแผนไว้ในข้อ1นะคะห้ามวอกแวกเด็ดขาดนะคะภายใน25 นาทีนี้ตั้งใจจดจ่อนะคะห้ามดื่มน้ำห้ามไปเข้าห้องน้ำห้ามเช็คมือถือเช็คอีเมลห้ามอ่านนู่นนั่นนี่คุยกับเพื่อนนะคะในเวลานี้25 นาทีขอให้เป็นเวลาทองคำที่เราตั้งใจทำงานไว้นะคะจากนั้นนะคะเมื่อครบ25 นาทีแล้วเนี่ยอันนี้เลยค่ะเป็นเวลาทองของเราแล้วนะคะเราสามารถพักได้นะคะพักได้5 นาทีนะคะให้พักได้ไปจิบน้ำจิบกาแฟเดินไปเข้าห้องน้ำได้นะคะแล้วก็เตรียมตัวนะคะกลับมานะคะทำใหม่อีกรอบนะคะเมื่อครบ5 นาทีแล้วเรามาเซตนาฬิกาใหม่มาวางแผนใหม่ถ้ายังมีงานอะไรที่คิดว่าจะทำอีกนะคะทำอย่างนี้ไปให้ครบ4 รอบนะคะ4 เซต4 รอบก็คือจะประมาณ100 นาทีนั่นเองนะคะพอทำครบ100 นาทีแล้วเนี่ยโอ้โหเราให้รางวัลตัวเองได้เลยค่ะด้วยการพักเบรกยาวๆนะคะ15-20 นาทีไปเลยนะคะเราจะได้รางวัลเวลานี้นะคะเราสามารถดู YouTube ได้นิดหน่อยเช็ค Facebook เช็คอีเมลเล่นมือถือได้นิดหน่อยนะคะเพื่อไม่ให้สมาธิเรากระเจิงนะคะก็สามารถรีแลกซ์ได้นิดหน่อยโอเคค่ะเพื่อนๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับ2 เทคนิคที่ใช้เพิ่มประสิทธิภาพนะคะทีนี้เราก็มาดูความสำคัญกันว่าถ้าเราจัดการเวลาดีๆเนี่ยมันจะช่วยอะไรบ้างนะคะสำคัญเลยคือช่วยลดความเครียดนะคะช่วยลดความเครียดเพราะว่าเราสามารถจัดการเวลาได้ดีขึ้นใช่ไหมคะแล้วก็ช่วยเพิ่มพลังงานของเราไม่ต้องไปวุ่นวายกับการทำงานหลายๆอย่างนะคะเพราะเราจัดการเวลาได้อย่างดีนะคะจัดงานตามความสำคัญก่อนหลังความเร่งด่วนช้าด่วนมากแล้วก็ใช้เทคนิคในการโฟกัสทีละ25 นาทีนะคะการจัดการเวลาที่ดีนะคะยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานทำให้มีประสิทธิผลที่ดีขึ้นนะคะแล้วเราสามารถที่จะบรรลุเป้าหมายใดๆก็ตามที่เราตั้งไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นระยะสั้นหรือระยะยาวและอีกที่สำคัญนะคะทักษะการจัดการเวลาเนี่ยมันคือทักษะที่จำเป็นของชีวิตนะคะเป็น lifelong skill เลยนะคะถ้าเรามีติดตัวไว้เนี่ยมันก็จะดีต่อเราไปจนชีวิตจะหาไม่เลยนะคะดังนั้นนะคะเพื่อนๆเห็นหรือยังว่าการจัดการเวลาที่ดีมีประโยชน์ต่อเราอย่างไรนะคะเราถึงเวลาแล้วนะคะที่ต้องเปลี่ยนแปลงนะคะ time for change นะคะทุกเปลี่ยนแปลงเลยนะคะยังเพราะว่านะคะเวลาเป็นสิ่งที่มีค่านะคะขอเอาการ์ดที่ได้มาจากอินเทอร์เน็ตนะคะยกตัวอย่างให้ดูตรงนี้เลยนะคะเขาบอกว่าเรามีเวลาสำหรับสิ่งที่เราอยากทำเสมอนะคะแต่สิ่งที่เราขาดก็คือความตั้งใจไม่ใช่เวลานะคะแล้วเราก็ยังมีเวลาให้กับสิ่งที่มีค่านะคะสำหรับเราเสมอนะคะดังนั้นนะคะขอให้ทุกคนระลึกไว้เลยนะคะว่าเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญและมีค่ามากนะคะอีกอย่างของความสำคัญของเวลานะคะที่อยากจะฝากไว้นะคะก็คือเป็นคำพูดนะคะเป็นสุภาษิตดีๆที่ได้มาจากกูรูทั้งหลายจากในแหล่งอินเทอร์เน็ตนะคะเขาบอกว่าเวลาเนี่ยเป็นสิ่งมีค่าเราจะเสียเงินซื้อเวลากี่แสนกี่ล้านทองกี่บาทกี่แท่งก็ไม่สามารถซื้อเวลาช่วงเวลาดีๆที่เราโหยหากลับมาได้นะคะไม่สามารถซื้อเวลาในอดีตกลับมาได้นะคะต่อไปนะคะชีวิตมันแสนสั้นนะคะจงให้ความสำคัญนะคะจงใส่ใจอยู่กับสิ่งที่สำคัญจริงๆกับเรานะคะและเราก็ควรจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มีการจัดลำดับความสำคัญนะคะต่อเราตลอดชีวิตนะคะแล้วเขาก็บอกว่าเวลาเนี่ยเหมือนสายน้ำนะคะเราไม่สามารถไป
ไปสัมผัสกระแสน้ำเพราะว่ามันไหลไปตลอดใช่ไหมคะไม่สามารถสัมผัสได้อีกแล้วนะคะเหมือนเพลงของมาชานะคะสายน้ำไม่ไหลย้อนกลับแล้วนะคะฉะนั้นเราควรจะใช้เวลาทุกนาทีให้คุ้มค่านะคะและสุดท้ายนะคะที่ฝากไว้เวลาเนี่ยไม่สามารถคืนได้ไม่สามารถรีฟันนะคะคือคืนเป็นเงินเรียกร้องกลับคืนมาได้นะคะอย่างนั้นจงใช้อย่างคุ้มค่านะคะใช้อย่างตั้งใจนะคะขอฝากเอาไว้ด้วยนะคะจงใช้เวลาอย่างชาญฉลาดนะคะสุดท้ายนี้นะคะคือทุกท่านนะคะกรุณาเปลี่ยนตัวเองได้แล้วค่ะหันมาใช้เวลาให้มีประโยชน์ให้มีประสิทธิภาพนะคะโดยใช้2เทคนิคที่บอกไปนะคะเทคนิคการทำ priority chart และ Pomodoro นะคะดูจากภาพนี้เป็นตัวอย่างนะคะคนเรานะคะเกิดจะเติบโตขึ้นมาเมื่อเราแก่ตัวลงเวลาเราเหลือน้อยเต็มทีแล้วนะคะแต่ว่าเด็กๆอาจจะยังมีเวลาเหลือมากนะคะดังนั้นเป็นข้อคิดให้เตือนใจเลยค่ะว่าทุกคนควรจะใช้เวลาไปกับสิ่งที่มีประโยชน์คุ้มค่าแก่ตัวเองและใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพนะคะขอจบเพียงเท่านี้นะคะหากท่านใดนะคะมีข้อสงสัยข้อแนะนำข้อติชมนะคะสามารถคอมเมนต์เพื่อให้มีการปรับปรุงได้นะคะขอบคุณมากนะคะขอบพระคุณที่ติดตามรับชมนะคะแล้วก็หากท่านใดนะคะชื่นชอบนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อไม่ให้พลาดเนื้อหาดีๆก่อนใครนะคะขอบพระคุณค่ะมีชีวิตที่สุขสดใสงอกงามและเบิกบานไปกับ SKJ Have a wonderful life with SKJ Thank you very much